สวัสดีครับนี่คือแทนทุนสอนรัวนะครับตอนที่1ก็คืออะไรคือรัวเนื้อหาในตอนนี้คือสิ่งแรกคือผมคือใครต่อไปเราจะถามว่าอะไรคือรัวต่อไปจะเป็นตัวอย่างโค้ดในรัวนะครับก็ผมคือใครมีทั้งไทยและอังกฤษเลยนะผมชื่อว่าแทนคุณและนี่คือตัว IPA ผมมี3ชื่อเล่นคุณและ TK ผมจะใช้ในชีวิตจริงแทน TK และ Blue ก็จะใช้ในออนไลน์ผมเป็นนักเรียนคนไทยนะครับผมกำลังจะเรียนภาษาไทยอังกฤษจีนและญี่ปุ่นนะครับต่อไปนี่คือความสนใจของผมนะครับผมมีความสนใจในภาษาอังกฤษจีนญี่ปุ่นเพราะอยากเรียนและชอบเรียนหนังสือผมก็ชอบคณิตศาสตร์และภาษาโค้ดรัวผมก็ชอบสร้างเกมของตัวเองเหมือนกันด้วยผมชอบเรียนหนังสือชอบเล่นเกมผมก็ชอบเล่นเปียโนเหมือนกันและผมก็ชอบวาดรูปก็อะไรคือรัวก็มี2ชนิดหรือ2ความหมายก็คือภาษาโค้ดกับงานฉลองเราจะมาดูความหมายแรกก่อนนะครับภาษาโค้ดในฝั่งภาษาโค้ดมันจะเป็นภาษาถิ่นหนึ่งของรัวส่วนใหญ่มันใช้ในโรบล็อกอย่างเดียวมันทำโดยโรบล็อกและมันรวดเร็วอ่านง่ายคล้ายอังกฤษเลยและมันก็ Open Source เหมือนกันด้วยในฝั่งงานฉลองมันจะเป็นงานฉลองของฮาวายมีอาหารต่างๆและมีการแสดงต่างๆด้วยก็จะจัดงานปาร์ตี้ใหญ่ๆเมื่อสิ่งใหญ่ๆเกิดขึ้นก็จะมีคนหนึ่งที่อยากจะถามว่าเราจะสนใจในเรื่องไหนก็ในทันคุณสอนรัวเราจะสอนรัวที่เกี่ยวกับโค้ดนะครับก็อะไรคือเราแบบทางโค้ดรัวเป็นถิ่นอันหนึ่งของรัวมันได้สร้างด้วย C++ โดย Roblox มันก็ทำให้รวดเร็วมากกว่าสามารถอ่านได้ง่ายๆคล้ายภาษาอังกฤษเลยรัวมันมีคีย์เวิร์ดส่วนใหญ่ที่มาจากรัวแต่บางคุณสมบัติของรัวมันมาจาก C Sharp ก็เราจะมาดูความแตกต่างและความเหมือนระหว่างรัวกับรัวนะครับเราจะใช้ตัว Venn diagram สีน้ำเงินคือรัวสีแดงคือรัวในฝั่งความแตกต่างในรัวก็คือมันจะเก่าช้าแต่ใช้ในหลายเกมแต่น่าจะไม่หลายๆ Engine หนึ่งก็คือ Love ที่มีตัวจุด2จุดบนตัว O ในฝั่งความแตกต่างในทางรัวก็คือมันจะเร็วกว่า
แต่ก่อนจะใช้ใน Roblox มันจะมีการ type check กับ continue keyword continue ความเหมือนกันก็คือทั้งสองมัน open source ใน Lua จะ open source ใน GitHub อีกสิ่งหนึ่งก็คือคีย์เวิร์ดเกือบทั้งหมดจะเหมือนกันและสิ่งสุดท้ายก็คือไวยากรณ์ของภาษาหรือรูปแบบการเขียนโค้ดส่วนเบสิกจะเหมือนกันเลยเช่น if then n แล้วเราจะพูดเรื่องความเหมือนกันกับความแตกต่างระหว่าง C C++ C Sharp กับ Lua นะครับด้วยเป็นไดอะแกรมเหมือนกันตอนนี้ตัวน้ำเงินจะเป็น C C Sharp C++ แต่สีแดงจะเหมือนเดิมเรื่อง Open Source ใน C กับ C Sharp มันจะซับซ้อนแต่ C Sharp จะ Open Source เหมือนกันกับ Lua มันจะมีการ type check เหมือนกันซึ่งมาจาก C Sharp ความแตกต่างในทาง C C Sharp C++ ก็คือมันจะอ่านพิมพ์ยากแต่มันรวดเร็วใช้ในหลายๆเกมแต่มันต้องใช้ตัวคอมมาเซมิโคลอนเยอะๆละเกือบทุกบรรทัดแต่มันไม่มีการจัดการขยะหรือ garbage collection ใน Lua แต่ก่อนใช้ใน Roblox เหมือนกันเลยกับ Lua ใน Lua จะมีการจัดการขยะ garbage collection มันก็อ่านและพิมพ์ง่ายถึงเวลาดูตัวอย่างแล้วนะเรื่อง Lua เราจะดูเรื่อง Cubic ก่อนครับนี้ทำให้ผู้เล่นได้นะครับตรงนี้คือโค้ดนะครับมันจะทำตัวแปรหนึ่งที่ชื่อว่า parent ซึ่งเป็น parent ของ skip เมื่อตัว parent มันถูกสัมผัสมันจะเช็คว่าตัวสัมผัสจะเป็นตัวคาแรคเตอร์ตัวหนึ่งที่มีฮิวแมนอยด์ไหมเมื่อมันรู้ว่ามันมีมันจะทำให้ตัวฮิวแมนอยด์เสีย HP ไปอินฟินิตไม่สิ้นสุด HP เลยนะและตัวอย่างที่สองและสุดท้ายก็คือ NPC ที่สามารถเดินตามผู้เล่นได้มันจะมีพร้อมหนึ่งที่ถามว่าเดินตามผมได้ไหมครับซึ่งเมื่อกดแล้วมันจะเดินตามอันนั้นไม่ปกติอันนี้ไม่ปกตินี่คือส่วนโค้ดมันจะยาวนิดหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่คอมพลิเคทมากกว่านิดนึงตัวคิวบิกจะฆ่า NPC เหมือนกันจะฆ่าตัวลีดเหมือนกันเพราะว่าโค้ดของมันจะทำให้ทั้งสองได้เพราะว่ามันไม่เช็คผู้เล่น
และนี้คือส่วนจบของตอนที่1นะครับเครดิตของเราก็คือกราฟิกสอนคณิตกราฟิกคือเพื่อนผมและเขาทำซีรีส์ชื่อว่ากราฟิกสอนคณิตซึ่งอยู่ในช anel เขาที่ชื่อว่า Phenomenal Federin Graphic นะครับและตัวสไลด์กับ voice over มาจากผมเองครับตอนที่2จะเป็นตัวแปรและชนิดต่างๆของข้อมูลนะครับเจอกันในครั้งหน้าในตอนที่2นะครับ